หมดลานประลองในรอบนี้ทีการเล่นเป็นยังไงบ้างถึงจะได้เวลาดีๆเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำทีมเล่นลานประลองในรอบนี้เนี่ยเราควรจะจัดทีมยังไงมีทริคการเล่นยังไงบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ เราไปดูกันเลยดีกว่านะในการเล่นประลองในรอบนี้นะครับผมจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วสำหรับส่วนตัวของผมเนี่ยมันก็ไม่ได้เล่นง่ายอะไรขนาดนั้นผมใช้ระยะเวลาเนี่ยในการที่จะเล่นให้มันได้แบบว่า 0.1 วิเนี่ยในเวลาที่ได้ขนาดเนี้ยตั้ง2-3วันเลยทีเดียวนะครับดังนั้นน่ะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาดูได้นะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็เพิ่งจะได้วิธีการเล่นแบบง่ายๆ สำหรับบางด่านนะครับการจัดทีมตัวละครจะคล้ายคลึงกันหมดเพราะว่าตัวที่มันล็อกมาเราจะต้องใส่แบบครบชุดนะครับเดี๋ยวผมจะไปเลือกด่านที่มันดูแบบจะยากๆนะครับในการเปรียบเทียบให้ได้ฟังกันแบบได้ง่ายๆด้วยสำหรับในลานประลองในรอบนี้เนี่ยวิธีการเล่นเลยคือมันจะมีตัวที่เป็นรูปดาวแบบนี้นะครับถ้าเราใส่แบบว่าตามที่แนะนำเนี่ยเราใส่ตัวที่มันมีรูปกดไลค์แบบเนี้ย1ตัวมันจะช่วยลดลงไปเนี่ย3 วิดังนั้นนะครับมันใช้ได้สูงสุดเนี่ย5ตัว เราก็จะต้องเลือกตัวที่มันมีรูปกดไลค์เนี่ย5ตัวนะครับแล้วก็ใส่ตัวนอกเหนือจากเนี้ยได้1ตัวนั่นเองเนาะทีนี้เนี่ยเราก็คงกังวลแล้วว่าเราจะใส่ตัวไงดีคือมันต้องล็อกเรทประมาณนี้หมดแหละนะครับเพราะว่าเราเอาแท้งมามันจะทำเวลาได้น้อยเราจะเอาตัวนี้ก็เกรดอันติเยอะนะครับในการเร่งดาเมจหรือสกิลที่ช่วยเร่งดาเมจเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรนะครับหรือเราจะเอาแอสซัสซินตัวนี้มันก็ไม่ได้มีตัวไหนเลยที่มันใช้แล้วมันจะได้เวลาดีๆนอกเหนือจากตัวพวกนี้อย่างเช่นทารอสยังทำดาเมจได้แล้วก็จะมีตัวของมิเมียเนี่ยที่สามารถทำอันติดาเมจปิดทีละตัวได้เหมือนกันนะครับค่อนข้างเร็วแล้วก็มีสกิลพาสซีฟที่ค่อนข้างดีแล้วก็เอาตัวบัฟคริมาอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบว่าโอเบโรนี่มายืนแบบคล้ำไอ้พวกตัวอื่นๆได้นะครับหรือมายืนรับเนี่ยให้มันมาลุมได้ทำให้เราต่อคอมโบได้เหมือนกันณที่นี้ในการเล่นเนี่ยผมใช้เวลาหลายวันกว่าจะได้1วินะครับเพราะว่า1เลยคือผมอะไปปรับเปลี่ยนตัวที่มันค่อนข้างหลากหลายจากระยะเวลาที่เราทดลองมาเนี่ยคือมันจะมีไอ้ด่านพวก Assassin พวกเนี้ยที่คุณผู้ชมมองแล้วว่าเฮ้ยเราต้องเอาตัวแท้งไปปิดผมอะเอาตัวแท้งไปปิดไงไม่กะให้มันเดินมาทีเนี้ยไอ้ตัวพวกนี้มันไปรุมตัวนี้มิเมียเราอะเวลามันสกิลพาสซีฟติดปล่อยกงจักรไปทีละอันอย่างเงี้ยมันไม่โดนทุกตัวนะครับมันก็ทำดาเมจได้น้อยใช่ไหมซึ่งเราก็นั่งทำโอ้โหมันได้2-3วิมันเป็นไปได้เหรอวะก็เลยแบบอะไอตัวแอสซัสซินอะไรฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันตายไวอยู่แล้วเราไม่ต้องไปปิดมันก็ได้เราเอามายืนกลางแล้วให้พวกนี้มาลุมตัวนี้แล้วมิเมียมันยิงกงจักรไปเนี่ยมันจะโดนทุกตัวนะครับมันจะทำให้เวลาเราเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองวิธีการจัดเรียงสกิลนะครับเราจะปล่อยให้ตัวอาร์ทิมิสเนี่ยไปเร่งสกิลให้พวกนี้ก่อนเลยแล้วมันก็จะได้แบบว่าลงโทษด้วยเพราะมันจะมีสกิลหนึ่งนะครับที่มันเป็นสกิลลงโทษเนี่ยมันจะทำดาเมจดีมากเป็นดาเมจหมู่เวลามันลงโทษทีหนึ่งมันปล่อยทั้งทีมทำให้พวกเนี้ยตายทีละตัว2ตัว3ตัวอะไรแบบเนี้ยมันทำหยอดได้เรื่อยๆดังนั้นตัวของอาร์ทิมิสเนี่ยมันเป็นตัวที่ขาดไม่ได้เหมือนกันนะเป็นตัวที่จำเป็นเหมือนกันนั่นเองเนาะคุณผู้ชมเพราะว่าสกิลเนี้ยมันเป็นดาเมจหมู่ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวมิเมียเนี่ยที่ค่อนข้างจำเป็นในโหมดนี้เหมือนกันเลยเพราะว่า1เลยมีสเกลอันติที่ใช้ในส่วนของค่าโทสะน้อยใช่ไหมแล้วมันก็จะมีการปล่อยในส่วนของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยทำการพุ่งไปด้านหลังมันทำให้ไอ้ตัวที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยโดนดาเมจไปนะครับมันทำให้ช่วยลดดาเมจได้เข้าใจปะแล้วก็ตัวทารอสนะครับเราเอามาเร่งให้กับตัวของอาร์ทิมิสนั่นเองเนาะ ในเซตอุปกรณ์ที่ผมใส่แบบนี้เลยตามมีตามเกิดนะครับอย่างอันเนี้ยผมใส่เร่งสกิลมา2เพราะว่าน้องจะได้แบบว่าคอมโบกับตัวทารอสได้น้องมีเร่งที่สุดนะครับทารอสมันก็ทำให้น้องได้เปิดสกิลอันติแบบเริ่มต้นก่อนเลยอะไรแบบนี้นี่เองแล้วก็ต่อมาเนี่ยมิเมียนะครับเป็นตัวที่2ที่เราจะช่วยแบบว่ารีบๆปิดคิวไว้ตัวหนาๆหน่อยอะไรแบบนี้นี่เองเนาะส่วนตัวอื่นใส่มาแค่ขั้นเวลาเฉยๆนะครับผมใช้เป็นประมาณนี้เลยโอเปเรนนี่ไม่ต้องรีบไปเปิดอะไรมันก็ได้นะเพราะว่า เราใช้อันติอะเราต้องการแค่ไม่เกิน10วิมันถึงจะได้เวลา1วิแบบดีๆนะฮะนี่ถ้าเราใส่ไปแบบเนี้ยผมเหลือรอบน้อยนะกดให้ดูไม่ได้เนี่ยเราใส่แบบเนี้ยไอเนี้ยมันจะมายืนตีมิมันจะไม่โดนนะเว้ยแต่อย่างเงี้ย
เรามองได้เลยว่าทุกด่านแหละไอตัวแอสซัสซินที่มันจะมาล้วงหลังเราอะแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ตายนะครับไม่ต้องเอาตัวแท้งไปบังมันผมเอาไปบังจนเสียเวลาไปค่อนข้างเยอะเนาะกว่าจะตามทริคที่ดีแบบนี้ได้อย่างเช่นด่านนี้เอาแท้งไว้กลางเลยนะครับมีตัวล้วง1ตัวซึ่งมันตายง่ายอยู่แล้วเดี๋ยวเรานะครับก็จะให้คุณผู้ชมเนี่ยดูเซตที่ใส่ซึ่งไอตัวนี้ก็ไม่ค่อยติดคิแต่ว่าพอผ่านไปสักระยะหนึ่งแป๊บหนึ่งมันก็มีคลิขึ้นมาค่อนข้างสูงละจากการบัฟอะไรแบบนี้เนาะให้ดูไปนะครับบางทีไม่เหมือนกันนะครับจับตัวละครเหมือนกันแต่ได้เวลาไม่เหมือนกันมันก็เป็นไปได้เหมือนกันเด้ออันนี้มันก็ต้องจัดเรียงตำแหน่งกันดีๆนะเดี๋ยวลองให้ดูสักรอบนึงนะครับลงมานะครับนี่เปิดสกิลมาเลยตุ้มนะครับนี่เห็นไหมโดนบทลงโทษนะครับจะโดนเลือดดาเมจแล้วไอ้ตัวของมิเมียเนี่ยมันก็ปล่อยสกิลปิดแท้งแล้วไอ้สกิลอย่างเงี้ยมันก็จะพุ่งไปโดนตามแถวตัวหลังนะครับมันทำให้เราเนี่ยได้เวลาที่ค่อนข้างดีกว่าเดิมเห็นปะลงโทษมาทีนึงเกือบตุยหมดนะฮะรอบนี้จะได้น้อยกว่าเดิมไหมโอ้รอบนี้น้อยกว่าเดิมนิดนึงเนาะคุณผู้ชมแต่มันอยู่ที่ช่วงการติดคลิด้วยแหละเนาะนี่เกิดเป็นแบบนี้เลยใช่แบบนี้เลยนะมันทำให้สกิลของมิเมียมันใช้ได้ผลนะครับไม่งั้นน่ะเราก็จะมาโดนแบบนี้กันนั่นแหละคุณผู้ชมอย่างไอ้ด่านพวกนี้มันมีตัวล้วงอยู่ด้านหลังอันนี้ง่ายอยู่แล้วนะครับมันตรงสเต็ปเราหมดทุกอย่างเลยไม่ขอให้ดูแล้วกันจะเอาเฉพาะด่านที่แบบว่ามันดูแบบยากๆหน่อยแมวมันคนละที่ปะอ่ะมีใครบ้างนะครับตัวไหนที่มันจะมาแมวเห็นปะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตายนะครับไม่ต้องกลัวเราเอาแบบนี้ไปเลยซึ่งถ้า memory ตรงนี้นะครับเราจะทำยังไงถึงจะโดนโอเคนะครับนี่ผมจัดมาแบบนี้เลยนะเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันจะได้ไปกองกันอยู่ตรงนี้หน่อยไอ้พวกนู้นมันตายง่ายอยู่แล้วนะเราก็ลงไปเลยนะครับจริงๆเราควรขยับตัวมิเมียมาตรงนี้นะมันจะได้โดนเป็นแถวๆไปเลยเนาะเห็นปะไอ้พวกนี้มันจะโดนไอ้กงจักรอะอย่างนี้เลยนะมันทำให้เราเนี่ยได้เวลาดีนะฮะไอ้พวกนี้มันจะตายง่ายขึ้นด้วยจึกนะครับไอ้ตัวนี้ดันตายยากไปซะอีกโอเคเกินปะเกินวิหนึ่งอีกแล้วนะครับปกติมันก็แล้วแต่ดวงเหมือนกันนะแต่ก็ให้เห็นภาพว่าทำแบบนี้ได้แน่นอนผมใช้แบบนี้เลยนะครับในการสลับนะคุณผู้ชมด่านนี้มีอันนี้ด้วยนะฮะนี่ซึ่งมีตัวนี้อยู่ฝั่งนี้ไม่เอานะครับอยากตีมาตีเลยเนาะนี่จัดแบบนี้เลยนะฮะให้ตัวมีเมียมันอยู่ตรงนี้เพราะว่าฝั่งนี้มันจะยืนโอเคนี่ฮะแบบนี้ไปเลยมันจะได้โดนเยอะๆหน่อยเนาะแต่ไม่รู้ว่ามันจะปล่อยไปหาไอ้นู่นหรือเปล่าโอเคเห็นปะกงจักรมันจะได้แบบโดนดาเมจได้ไงคุณผู้ชมชาร์ลอตปล่อยสกิลอันติเมตนะครับโอเคเนาะ11 วิอีกแล้วนะครับมันห่างกันนิดนึงมันไม่ได้แบบง่ายๆอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละแต่จริงๆมันห่างกันแค่นิดเดียวเองนะมันจะติดปัญหาไอ้พวกด่านแอสซัสซินนี่แหละที่คุณผู้ชมชอบเอาตัวไปแบบว่ายืนขวางแอสซัสซินอะไม่ต้องนะแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ตายเนาะมันมีด่านไหนที่เป็นแอสซัสซินอีกบ้างเอาด่านนี้ก็มีนะฮะด่านนี้มันดูเรียงกันแบบว่ามึนๆหน่อยนึงเนาะแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราจะจัดเรียงยังไงก็แน่นอนนะครับว่าไอ้พวกนี้มันบางอยู่แล้วเราก็จัดเหมือนเดิมเลยนะฮะให้มีอยู่กลางไปเลยแล้วก็ให้ตัวแทงอยู่กลางไปนะครับถ้าเจอแบบนี้นะโอเคเราก็จะไปเลยนะครับเราต้องการผลลัพธ์กงจักรของตัวมิเมียนะคุณผู้ชมนี่โดน3เลยนะครับตื้มไตหนึ่งโอเคด่านนี้ได้1 วิแบบง่ายๆเหมือนกันเนาะเราเอาไปยืนปุ๊บนะครับแล้วเราไม่ต้องไปสนใจแอสซัสซินอะเราพยายามให้ตัวอะไรก็ได้มันลุมเราให้เยอะที่สุดอะสำหรับตัวแทงใช่ไหมแล้วก็ให้ตัวมิเมียมันหยอดดาเมจได้แล้วตัวของตัวอาร์ทิมิดอะเวลามันปล่อยสกิลไอ้พวกนั้นมีเลือดน้อยมันจะได้คิวเลยอะไรแบบนี้นี่เองเนาะดังนั้นข้อมูลการเล่นผมจัดทีมแบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับขั้นตอนการออกสกิลก็จัดแบบนี้เป๊ะๆเลยที่เหลือมันอยู่ที่เราเนี่ยจะสลับตำแหน่งนั่นเองนะครับดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วกันสลับการแนะนำลานไปลองในรอบนี้ซึ่งนี่แหละโอ้โหใช้เวลาหลายวันเหมือนกันนะกว่าผมเนี่ยจะเข้าใจทริคเพราะว่าวันเนี้ยผม
ขาดไปประมาณ5ด่านอะที่มันไม่ได้0.1 วิอะซึ่งขาดไปเยอะขนาดนี้ผมก็เลยมาลองเดี๋ยวเราเหลือรอบเยอะนะลองสลับปรับตำแหน่งไปดูดิที่ไหนได้นะครับไอ้ด่านที่ผมติดส่วนใหญ่เนี่ยผมเอาแท้งไปดักกับตัวของแอสซัสซินเว้ยซึ่งแอสซัสซินมันตายง่ายอยู่แล้วนะครับมันไม่จำเป็นต้องไปดักเลยใช่ไหมล่ะดังนั้นผมก็เลยมีแนวคิดว่าเดี๋ยวปล่อยมันตายแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปเอาแบบยืนให้ตัวแท้งมันรับในส่วนของไอ้พวกตัวฝั่งตรงข้ามเนี่ยให้มันมากองรวมกันเยอะที่สุดแล้วให้ตัวของมิเมียเนี่ยมันทำการปล่อยสกิลกงจักรไปมันจะได้ลดเลือดได้เรื่อยๆจนมาเล่นแบบนั้นอ่ะมันได้ 0.1 อ่ะค่อนข้างง่ายเลยนะครับแทบจะทุกด่านเลยดังนั้นอ่ะผมบอกเลยว่านี่แหละเล่นแบบนี้นะครับถ้ามันไม่ได้ก็สลับตำแหน่งไปเรื่อยๆจริงๆผมไม่ได้หวังอันดับหนึ่งอะไรหรอกนะจริงๆผมเล่นโหมดเนี้ยผมหวังแค่1 ใน 10พอแล้วนะครับอันดับ1ในเนี่ยผมอะไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นนะครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เอาเพราะว่ารางวัลที่ดีที่สุดถ้าเราไม่ออกนอกอันดับ10ไปได้เนี่ยมันถือว่าดีแล้วนะครับไม่ได้ห่างกันมากกับอันดับ1อะไรขนาดนั้นที่จะต้องมาแบบแอคทีฟเต็มที่อะไรแบบนี้นี่เองเนาะแต่ถ้าการแข่งขันเซิร์ฟเวอร์ไหนมันเยอะๆหน่อยมันก็อาจจะต้องแอคทีฟหน่อยอะไรแบบนี้นี่เองดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับลานประลองในรอบนี้ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถลองเอาไปใช้แล้วปรับเปลี่ยนแล้วก็ลองคำแนะนำที่ผมแนะนำไปได้นะว่าเนี่ยเอาตัวแท้งไปยืนรับแล้วให้พวกมันมันลุมตีตัวแท้งเราให้ได้เยอะที่สุดเวลามิเมียมันเปิดกงจักรออกไปมันจะได้โดนหลายๆตัวนะครับแล้วก็ไอตัวอาร์ทิมิสเนี่ยมันก็จำเป็นต้องมีถ้าไม่มีอาร์ทิมิสทำไงพี่โพไซดอนมีไหมล่ะโพไซดอนมีก็สามารถช่วยได้นะครับแต่ก็ต้องขาดตัวทารอสไม่ได้อยู่ดีคุณผู้ชมเนาะซึ่งตัวทารอสมันก็สามารถเป็นดาเมจได้เหมือนกันนะถ้าเราไม่มีตัวอาร์ทิมิสนะคุณผู้ชมในตรงนี้ก็แน่นอนว่ามันค่อนข้างยากแหละกิจกรรมนี้เราอาจจะต้องใช้เนี่ยทีมที่มันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันแบบนี้เลยนะครับหรือทีมที่มันแบบว่าต้องเหมือนกันแบบนี้เลยนี่เองเนาะดังนั้นนะครับในการแนะนำลานบอลองในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะอันนี้ตอนนี้ทีมที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับให้ดูหน่อยนะนานๆทีนึงจะได้มาทำคลิปนะครับที่มันเป็นประโยชน์ก็อยากจะดูทีมอะไรแบบนี้ก็จะได้ดูด้วยว่าพี่เล่นยังไงตอนนี้เล่นไปแบบนี้เลยนะครับดังนั้นสำหรับคลิปนี้มันก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้เนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยคงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ